คะเดี๋ยววันนี้นะคะนิวซี่จะมาบอกลิปถูกหรือดีค่ะสวยมากๆทุกคนสีเบอร์04ใครที่แบบต้องการสีนูดที่แบบว่าดูแพงนิดนึงนะคะก็เป็นสีนี้เลยเพราะทาแล้วแบบสีปากไม่ป่วยนะคะดูแบบแต่งหน้าแล้วมันดูไม่ป่วยค่ะดูแบบว่าดูแพงโอโลดอันนี้แนะนำสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแชนแนลของนิวซี่แล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะนิวซี่นะคะดูจากองค์ประกอบเครื่องหน้าเครื่องเครื่องใจของน้องนิวซี่นะคะก็คือครบทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาจมูกแต่อย่างเดียวที่ยังไม่ทานะคะตอนนี้ก็คืออะไรอะไรก็คือปากนั่นเองค่ะตอนนี้คือสีแบบแห้งเหี่ยวมากนะคะอันนี้คือสีหลังจากที่ทารองพื้นแบบทุกอย่างแต่ยังไม่ได้ทาลงที่ปากนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะนิวซี่จะมาบอกลิปถูกหรือดีค่ะเราจะไปทาลิปเหลืออะไรก็ตามเฉพาะสีอะไรก็ตามนะคะวันนี้นะคะเนทต้องเท้าความก่อนว่าเนทไปทำงานบ้านนะคะทำการบ้านที่บ้านเพื่อนเขาวิชาไซแอนเองนะคะซึ่งเนทนั้นหลังจากที่ทำงานเสร็จเนทนั้นและเพื่อนเนทก็ไปนั่งกินข้าวนะคะกินข้าวเสร็จปุ๊บเนทก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหาลิปเอ้าลิปอยู่ไหนลิปอยู่ไหนนี่ลิปอยู่ไหนน้อนะคะซึ่งพอนึกออกเอาแล้วค่ะลืมไว้ที่บ้านและนี่คือปัญหาโลกแตกของเนทมากๆเพราะเนทเป็นคนที่ขี้ลืมลิปมากนะคะซึ่งลิปที่เนทแบบว่าลืมไว้ที่บ้านนี่นะคะเป็นสีนี้เลยนะคะเป็น404ค่ะของ Royal Beauty Soft Matte Lip Mabel Coral นะคะตัวนี้นะคะแต่จะบอกว่าสีเบอร์04ตัวนี้นะคะเป็นสีที่แบบชมพูนุ่นๆออกแบบส้มๆกึ่งแดงๆนิดสีสวยมากๆนะคะตัวนี้แล้วไม่พอแค่นั้นค่ะพี่มารับที่บ้านเพื่อนและพี่บอกว่าเนทเดี๋ยวไปคาเฟ่กันนะเต็มว่ะโธ่ฉันไม่ได้พาลิปมาก็เลยบอกโอเคตั้งสติแล้วก็แวะเซเว่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวฉันลงไปซื้อลิปซึ่งทุกคนค่ะโชคดีมากที่ไปเจอลิปที่แบบว่าสีแบรนด์เดียวกันแล้วก็สีแบบสวยมากนะคะเป็นนี่เลยนะคะเป็น2ตัวนี้เลยนะคะ Royal Beauty Soft Matte Almond Peach นะคะแล้วก็เป็นตัวนี้เลยค่ะ Royal Beauty Soft Matte Lip Berry Ruby นะคะ2ตัวนี้นะคะเป็นลิป2สีที่แบบสวยมากเป็นสีเบอร์01และสีเบอร์02นะคะเดี๋ยวเนทจะมาสวอทให้ดูเลยค่ะเนทจะมาสวอทสีเบอร์04ให้ดูนะคะสีนี้เป็นสีที่เนทลืมไว้บ้านนะคะก็อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะนี่มันจะเป็นสีประมาณว่าแบบนี่ๆเดี๋ยวให้ลองฝั่งนี้กว่ามันจะเป็นสีที่แบบว่าเป็นจะกะปิกะปิก็ไม่กะปินะคะจะเป็นแบบนุ่มๆแต่ก็ออกชมพูชมพูนิดๆ นะคะเดี๋ยวจะปะสวอทที่ปากให้ดูนะคะนี่อืมคือทุกคนมาเป็นสีนูดที่แบบดูแพงมากนะคะแหมสวยมากๆทุกคนสีเบอร์04ใครที่แบบต้องการสีนูดที่แบบว่าดูแพงนิดนึงนะคะก็เป็นสีนี้เลยเพราะทาแล้วแบบสีปากไม่ป่วยนะคะดูแบบแต่งหน้าแล้วมันดูไม่ป่วยค่ะดูแบบว่าดูแพงโอโลดอันนี้แนะนำและก็เดี๋ยวเราจะมาสวอทสีเบอร์01และเบอร์02ที่เนทเพิ่งไปซื้อมาเลยนะคะบอกว่าสีหน้าตาน่าใช้มากๆน่าใช้มากๆเลยนะคะนี่นะคะเป็นสีเบอร์201และสีเบอร์202นะคะเดี๋ยวเราจะมาลองทาสีเบอร์201กันก่อนดีกว่าค่ะนี่นะคะสีออกมาก็คืออ๋อทุกคนสีสวยมากสีจะออกเป็นสีโทนน้ำตาลนะคะเดี๋ยวเนี่ยจะมาสวอทให้ดูนะคะนี่เป็นโทนน้ำตาลแบบอิดๆแบบส้มๆนิดๆ นะคะทาแล้วก็จะแบบว่าหวานต้องหวานใจมากๆเลยนะคะนี่เนี่ยจะสวอทให้ดูนี่ๆๆเขาบอกว่าตัวนี้นะคะผสมคอลลาเจนด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ริมฝีปากของเราเนี่ยดูนุ่มหน้าแบบอย่างนี้นะคะสีสวยมากหรือมากเลยนะคะสีเบอร์01เราจะมาสวอทสีเบอร์02กันนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าสีเบอร์02นี้ก็คือเลิศแล้วแบบเยอะแตกนะคะเขาบอกว่าตัวนี้นะคะเป็นแบบสวยชัดบางเบานะคะแล้วก็พร้อมบำรุงริมฝีปากไปด้วยคอลลาเจนนะคะเติมความชุ่มชื้นให้กับริมฝีปากนะคะใช้ได้ทั้งตาทั้งปากทั้งแก้มเลยนะคะก็คือเลิศมากนะคะนี่อ๋อสีก็จะคล้ายๆสีเบอร์01นะคะแต่ว่าจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะสวอทให้ดูนะคะนี่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะนิดแบบนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาบนสีปากกันเลยนะคะ
าแล้วก็จะแบบว่าดูแบบมีเสน่ห์เด้อมีเสน่ห์เด้อว่าไปซึ่งนี่นะคะคือเนชาเบอร์02นะคะคือสีสวยมากทำให้ฟินิชลุคของเราเนี่ยดูเต็มขึ้นนะคะนี่จริงๆทาง Royal Beauty นะคะเขามีทั้งหมด4สีนะคะมี01 02และ03 04นะคะนี่ซึ่งราคาเนี่ยถูกมากเพียง49บาทมาในปริมาณ2กรัมค่ะซึ่งสามารถใช้แบบนานมากนะคะทุกคนซึ่งเนทขอย้ำอีกครั้งนึงนะคะว่าใครที่ต้องการแบบว่าริมฝีปากเนี่ยชุ่มชื้นนะคะและเพราะว่าเขามีส่วนผสมมาจากคอลลาเจนนะคะตัวนี้ซึ่งมันดีมากๆทำให้ปากเราเนี่ยดูอิ่มดูตึงดูต่ำนะคะซึ่งใครที่ริมฝีปากแพ้ง่ายแบบว่าพอทาลิปไปนิดนึงแล้วก็แบบคันอะไรเงี้ยเนทแนะนำตัวนี้เลยเพราะตัวนี้นะคะใครใช้ก็สามารถใช้ได้ค่ะใครที่อยากได้ลิปที่แบบว่าถูกและดีไปใช้แบบน้องเนสซี่นั้นนะคะเดี๋ยวเนสซี่นะคะจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนสซี่นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนและฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้เลยนะคะ Royal Beauty Soft Matte นะคะ Soft Matte Lip นะคะตัวนี้คือดีจริงๆถูกและดีนะคะใครใช้ใครต้องบอกว่าดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเนสซี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมนะคะ